หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องทูเทียนก็ยังไม่ย่อท้อเธอเข้าใจดีว่าในโลกนี้เธอต้องพึ่งพาตัวเองเท่านั้นไม่มีที่ไหนให้กลับไม่มีใครที่จะพึ่งพาเธอจึงต้องเข้มแข็งกว่าที่เคยในยามเช้าเมื่อหมอกยังปกคลุมป่าอย่างทั่วถึงทูเทียนควายหลีออกจากถ้ำเท้าเปล่าของเธอก้าวเบาบนใบไม้แห้งมือของเธอค่อยๆจัดทางผ่านกิ่งไม้เพื่อค้นหาอาหารต้นกล้วยป่าเรียงรายอยู่ทั่วป่าเธอเลือกต้นที่มีกล้วยอ่อนใช้มีดตัดลงแล้วกอดมันไว้กล้วยไม่ได้เป็นอาหารแปลกใหม่สำหรับเธอแต่ก่อนหน้านี้เธอไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งเธอจะต้องพึ่งพาสิ่งเรียบง่ายเหล่านี้เพื่อความอยู่รอดเมื่อกลับมาถ้ำตะยิวเทียนก็เริ่มซ่อมแซมที่นอนของเธอที่พักของเธอในช่วงหลายวันผ่านมาเริ่มทรุดโถมฝนตกหนักทำให้พื้นในถ้ำเปียกชื้นบริเวณที่นอนก็น้ำท่วมเธอตัดสินใจเสริมความมั่นคงด้วยไม้ไผ่และใบกล้วยแห้งเธอค่อยๆหั่นไม้ไผ่ชิ้นเล็กชิ้นน้อยยกขึ้นวางที่บ่าและผูกแน่นเป็นโครงแม้มือบางๆของเธอเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนแต่เธอก็ไม่หยุดทำงานเธอเข้าใจดีว่าเพียงการทำงานอย่างไม่หยุดยั้งเท่านั้นที่ทำให้เธอสามารถเอาตัวรอดได้ในช่วงบ่ายเมื่อทุกอย่างใกล้จะเสร็จที่อูเทียนได้นั่งลงพักผ่อนมองออกไปยังที่ไกลๆที่ดวงอาทิตย์ค่อยๆลับหลังพุ่มไม้ใจเธอรู้สึกโล่งใจบ้างแต่ก็ยังเต็มไปด้วยความว่างเปล่าบางครั้งเธอคิดจะกลับไปแต่เมื่อได้นึกถึงสิ่งที่เธอผ่านมาเธอก็รู้ว่าการกลับไปเป็นไปไม่ได้หลังจากพักผ่อนทูเทียนยกกระเช้าไม้ไผ่ขึ้นบ่าแล้วเดินตามเส้นทางที่คุ้นเคยเข้าไปในป่าเพื่อเก็บหน่อไม้ไผ่ต้นไม้แน่นหนาทำให้แสงแดดลอดผ่านได้ยากแต่เธอก็ชินกับเส้นทางขรุขระนี้เมื่อเข้าสู่ป่าไผ่เธอหยุดสังเกตและค้นหาหน่อไม้ไผ่อ่อนที่เพิ่งโผล่ขึ้นมาจากพื้นดินใช้มีดเล็กๆเธอค่อยๆหั่นแต่ละช่อหน่อไม้ไผ่แล้วจัดเรียงลงในกระเช้าเหงื่อซึมบนหน้าผากมือบางๆที่มีรอยขีดข่วนเต็มไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยแต่เธอก็ยังคงมุ่งมั่นเธอรู้ว่าการทำงานอย่างไม่หยุดยั้งคือสิ่งเดียวที่จะทำให้เธออยู่รอดได้เธอบอกกับตัวเองว่าเธอจะใช้ชีวิตต่อไปไม่ว่าความลำบากจะมากแค่ไหนและจะไม่กลับไปอย่างที่เคยผลักดันเธอออกไปหากไม่มีใครมาคุ้มครองเธอจะคุ้มครองตัวเองตูเทียนกำมือแน่นด้วยความมุ่งมั่นในสายตาที่ชัดเจนจากวันนี้ไปเธอจะไม่เป็นผู้หญิงอ่อนแออย่างที่เคยเป็นอีกต่อไปเมื่อกลับมาที่กระท่อมใต้ถ้ำหินทูเทียนเงียบฉาเมื่อได้ยินข่าวว่าองค์ทันผู้ที่เคยช่วยเหลือเธอถูกกลุ่มแก๊งของชีนทำร้ายอย่างโหดร้ายเธอไม่อยากจะเชื่อว่าความเมตตาบริสุทธิ์ขององค์ทันกลับกลายเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาถูกแก้แค้นอย่างไร้ความปราณีความสำนึกผิดและความเศร้าครอบงำใจเธอจนไม่อาจนั่งนิ่งได้อีกต่อไปเธอรู้ดีว่าเธอไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทนและไม่อาจปกป้ององค์ทันได้แต่สุดท้ายอย่างน้อยเธอก็ยังสามารถทำอะไรบางอย่างเพื่อแสดงความขอบคุณเธอตัดสินใจขึ้นป่าเก็บกล้วยป่าหน่อไม้และมะละกอเพื่อนำไปขายที่ตลาดและหาเงินช่วยเหลือองค์ทันในเช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อฟ้ายังมีหมอกเบื้องต้นทูทีเทียนยกกระเช้าไม้ไผ่ขึ้นบ่าแล้วเดินเข้าไปในป่าเพียงลำพังเส้นทางภูเขาลำบากชาวบ้านป่าของเธอเดินเบาบนใบไม้แห้งเธอพบต้นกล้วยป่าอย่างรวดเร็วใช้มีดเล็กๆหั่นผลกล้วยอ่อนอย่างระมัดระวังแล้วนำใส่กระเช้าจากนั้นเธอก็ค้นหาหน่อไม้ใหม่ๆที่โผล่ขึ้นจากรากไผ่มือของเธอขุดและเก็บแต่ละช่อด้วยความคล่องแคล่วเมื่อถึงเที่ยงกระเช้าบนบ่าเธอหนักอึ้งแล้วเธอจึงเริ่มตามรอยลำธารเล็กๆเพื่อรีบนำกล้วยหน่อไม้และมะละกอมาล้างให้สะอาดก่อนนำลงตลาดขายมองเห็นเงาของตัวเองสะท้อนบนผิวน้ำเธอถอนหายใจแม้ใบหน้าจะซีดคล้ำและผมยุ่งเหยิงแต่ดวงตาของเธอยังคงแสดงถึงความมุ่งมั่นเมื่อไปถึงตลาดเธอเลือกหามุมเล็กๆข้างทางปูผ้าห่มเก่าแล้วจัดเรียงหน่อไม้และผลมะละกอแต่ละผลออกมาอย่างเรียบร้อยผู้คนที่ผ่านไปมาบางคนรู้ว่าเธอเป็นหญิงที่เคยถูกไล่ออกจากบ้านของชีนและมีบางคนก็จุกจิกกันพูดถึงแต่ทูเทียนไม่ได้ใส่ใจมีคุณยายคนหนึ่งหยุดเดินยกหน่อไม้ขึ้นมาถามว่าลูกเอ๋ยทำไมต้องทุกข์ทรมานขนาดนี้ทูเทียนยิ้มเบาๆด้วยเสียงที่ใจเย็นตอบว่าลูกแค่อยากหาเงินช่วยผู้ที่เคยช่วยลูกไว้เท่านั้นคุณยายพยักหน้าซื้อหน่อไม้ให้เธอสัก2-3 กำแล้วเงียบเดินจากไปในช่วงบ่ายเมื่อขายได้บ้างแล้วทูเทียนนั่งนิ่งๆข้างทางมือทั้งสองจับรัดเสื้อผ้าเก่าเธอรู้ดีว่าแม้เธออาจจะทำอะไรได้ไม่มากนักแต่อย่างน้อยเธอก็ไม่สามารถหันหลังให้กับผู้ที่เคยปฏิบัติดีต่อเธอได้สายลมยามเย็นพัดผ่านพร้อมพัดผ่าฝุ่นละเอียดบนถนนในหมู่บ้านทูเทียนรู้ว่าไม่ว่าโชคชะตาจะโหดร้ายกับเธอเพียงใด
เธอจะไม่ยอมให้ตัวเองกลายเป็นคนที่ไม่มีน้ำใจหลังจากขายผักผลไม้ที่เก็บได้หมดทีเทียนนับเงินจำนวนน้อยในมืออย่างระมัดระวังเธอรู้ดีว่าเงินจำนวนนี้อาจจะไม่มากนักแต่ก็น่าจะพอซื้อของขวัญเล็กๆไปเยี่ยมโอเอ็นทันได้บ้างในฐานะที่เธอยังคงรู้สึกสำนึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นเธอไม่อาจจะเย็นเมื่อนึกว่าโอเอ็นทันถูกทำร้ายเพียงเพราะช่วยเหลือเธอแวะเข้าร้านสะดวกซื้อริมถนนเลือกซื้อขนมแพ็กเกจเล็กๆและผลไม้บางส่วนจากนั้นเก็บใส่ถุงเล็กๆแม้ของเหล่านี้อาจไม่สามารถชดเชยความทุกข์ที่ ONG ทันต้องประสบมาได้แต่เธออยากจะแสดงความขอบคุณในความดีที่เคยได้รับบนเส้นทางไปยังสถานพยาบาลเธอก้าวเดินช้าๆเมื่อมาถึงประตูสถานพยาบาลเธอได้ยินเสียงเพื่อนบ้าน 2-3 คนกำลังพูดคุยกันน่าสงสาร ONG ทันจริงๆใครกันแน่ที่มีความโหดร้ายพอที่จะทำร้ายคนแก่แบบนั้นได้ยินมาว่าเพราะเขาช่วยเหลือใครบางคนแล้วถูกลางประสาทไปคำพูดเหล่านั้นทำให้ทิวเทนรู้สึกเจ็บปวดมากขึ้นหากไม่ใช่เพราะเธอโอเอ็นทันอาจจะไม่ประสบกับเหตุการณ์เช่นนี้เธอก้าวเข้าไปในห้องรักษาและพบว่า ONG ทันนอนอยู่บนเตียงโดยมีสีหน้าหนักอ่อนเมื่อเขาเห็นเธอแวบหนึ่งเผยความประหลาดใจออกมาแต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไรได้สาวผู้หนึ่งซึ่งคงเป็นภรรยาของเขาก็รีบเข้ามาด้วยเสียงโกรธจัดเธอยังมีหน้าได้มาที่นี่หรือฮาวดูเทียนก้มศีรษะลงด้วยเสียงสั่นเครือลูกแค่อยากมาเยี่ยมเบธทันเท่านั้นมาเยี่ยมหรอถ้าไม่ใช่เพราะเธอเขาคงไม่ตกอยู่ในสภาพแบบนี้เธอรู้หรือว่าเขาแทบเสียชีวิตไปแล้วหรือทูตเทียนงงเงียบไปเธอเตรียมใจไว้แล้วว่าจะถูกตำหนิแต่เมื่อเผชิญหน้ากับความโกรธของครอบครัวอูนถองหัวใจเธอก็ยังเจ็บปวดหญิงคนนั้นจ้องหน้าเธอด้วยความดุร้ายกล่าวว่าตอนนี้เธอมาที่นี่เพื่ออะไรไปให้พ้นเถอะอย่าให้เขาเห็นเธอแล้วยิ่งเศร้าใจเพิ่มทูเทียนจับถุงของขวัญแน่นในมือเธอคิดว่าเธออาจจะทำอะไรเพื่อชดใช้แต่ปรากฏว่าการมาของเธอกลับทำให้ทุกอย่างแย่ลงไปเธอวางถุงของขวัญลงบนโต๊ะแล้วเงียบๆหันหลังเดินออกไปเมื่อถึงประตูเธอได้ยินเสียงอ่อนๆของโอเอ็นทันด้านหลังกล่าวว่าอย่าโทษเธอไม่ใช่ความผิดของเธอเลยแต่ในความโกรธนั้นไม่มีใครอยากฟังคำพูดเหล่านั้นทูตเย็นก้าวออกจากสถานพยาบาลอย่างช้าๆด้วยความรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังหันหลังให้เธอลมเย็นของยามบ่ายพัดผ่านและแทรกซึมเข้ามาในใจเธอมองขึ้นไปยังท้องฟ้าที่มีเมฆครึ้มและคิดในใจว่าตอนนี้เราควรทำอย่างไรดีครั้งนี้เธอแทบไม่รู้เลยว่าเธอจะไปที่ไหนต่อไปอ้นตวัน CEO ของโครงการขนาดใหญ่นั่งอยู่ในห้องทำงานโดยตั้งใจตรวจสอบเอกสารโครงการข้างนอกแสงอาทิตย์ส่องผ่านกรอบหน้าต่างกระจกสะท้อนกับเฟอร์นิเจอร์หรูหราสร้างบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสง่างามบนโต๊ะทำงานของเขามีแบบแปลนมากมายสัญญาซื้อขายที่ดินถล่มและเอกสารสำคัญอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับโครงการที่กำลังดำเนินการโทรศัพท์ของเขาดังขึ้นทำลายความเงียบสงบในห้องเสียงจากปลายสายคือหนึ่งในวิศวกรหัวหน้าของโครงการอันตวันทางที่เราเพิ่งซ่อมเสร็จพร้อมสำหรับการตรวจรับแล้วคุณสามารถไปที่สถานที่ก่อสร้างได้ทันทีหรือไม่ลังเลเขาพยักหน้าจัดเรียงเอกสารอย่างรวดเร็วหยิบแผนงานและออกจากสำนักงานพร้อมกันนั้นซีหวงเลขานุการของเขาก็ได้รับแจ้งข่าวและเตรียมตัวไปที่โครงการเพื่อสนับสนุนกระบวนการตรวจรับเมื่อรถของแอนตวันมาถึงที่นั่นกลุ่มวิศวกรและคนงานได้มารวมตัวอยู่ตามแนวถนนที่เพิ่งซ่อมแซมส่วนของดินถล่มในอดีตตอนนี้ได้รับการเสริมความแข็งแรงด้วยคอนกรีตที่ทนทานและทั้งสองฝั่งถนนมีระบบระบายน้ำที่ช่วยลดการกัดเซาะเขาลงจากรถสวมหมวกนิรภัยแล้วเดินไปยังที่วิศวกรกำลังยืนอยู่หนึ่งในพวกเขามอบเอกสารเกี่ยวกับกระบวนการก่อสร้างรายงานความปลอดภัยและคุณภาพของถนนให้เขาโครงการนี้เสร็จสมบูรณ์ตามกำหนดเวลาแล้วเราได้ตรวจสอบการบีบอัดของผิวถนนและความสามารถในการระบายน้ำแต่เพื่อความปลอดภัยในระยะยาวจำเป็นต้องมีการเสริมอีกชั้นในพื้นที่ที่เสี่ยงต่อการกัดเซาะวิศวกรคนหนึ่งกล่าวอันตวันพยักหน้าเปิดดูแบบแปลนเพื่อตรวจสอบข้อมูลแต่ละอย่างขณะที่โคฮิวหวองยืนอยู่ข้างๆจดบันทึกข้อเสนอแนะสำหรับการปรับปรุง
หลังจากที่เขาตรวจสอบผิวถนนด้วยตนเองอันตวนเดินสำรวจโครงการพูดคุยกับคนงานเกี่ยวกับกระบวนการก่อสร้างและฟังความคิดเห็นจากทีมเทคนิคพวกเราทำงานได้ยอดเยี่ยมแล้วแค่ปรับปรุงส่วนที่ขาดหายไปอีกเล็กน้อยเราสามารถส่งมอบงานได้เร็วกว่ากำหนดเขากล่าวด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยวเมื่อมองดูถนนใหม่ที่เพิ่งสร้างเสร็จอันดวนรู้สึกพึงพอใจโครงการนี้ไม่เพียงแต่ช่วยปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานเท่านั้นแต่ยังมอบความปลอดภัยและความสะดวกสบายให้กับประชาชนในพื้นที่เขาเข้าใจดีว่าทุกโครงการที่เขาดำเนินการไม่ใช่แค่การก่อสร้างเพียงอย่างเดียวแต่ยังเป็นการมีส่วนร่วมเพื่อชุมชนและการพัฒนาที่ยั่งยืนต้วนยืนอยู่ห่างๆมองดูที่อยู่อาศัยเรียบง่ายของทูเทียนด้วยความเงียบสงบถ้ำเล็กๆที่ดูธรรมดาและมีของเก่าๆทำให้เขารู้สึกใจสลายผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยมีบ้านอุ่นใจตอนนี้ต้องอยู่โดดเดี่ยวกลางธรรมชาติอันโหดร้ายดูแลทุกมื้ออาหารและการนอนด้วยตัวเองถึงแม้เขาจะเจอเธอเพียงไม่กี่ครั้งแต่ความเข้มแข็งและความอดทนของเธอก็ทำให้เขาชื่นชมค่อยๆก้าวขึ้นบันไดหินเขาเข้าไปใกล้ขึ้นและมองภายในถ้ำแต่ไม่พบทูเทียนอาจเป็นไปได้ว่าเธอกำลังออกไปทำงานเขาลงมองต่ำและวางซองจดหมายที่มีเงินไว้ในตะกร้าไม้ไผ่เก่าๆโดยไม่ต้องการให้เธอรู้ว่าใครเป็นผู้ฝากเงินนี้ไว้เพียงแต่หวังว่ามันจะช่วยบรรเทาความลำบากของเธอได้บ้างหลังจากเขาออกไปทูเทียนกลับมาถึงถ้ำเมื่อเธอก้าวเข้ามาเธอก็หยุดนิ่งเมื่อเห็นซองจดหมายในตะกร้าเธอหยิบขึ้นมาเปิดดูและดวงตาเผยความประหลาดใจออกมาเงินจำนวนมากวางเรียงอย่างเป็นระเบียบอยู่ในมือเธอนั่งลงคิดไตร่ตรองเป็นเวลานานว่าใครเป็นผู้ฝากเงินจำนวนนี้ไว้ที่นี่ใครเป็นผู้ช่วยเหลือเธออย่างเงียบๆแต่ไม่ว่าใครก็ตามเธอไม่อาจรับมันได้ตั้งแต่วันที่เธอออกจากบ้านสามีเธอสัญญากับตัวเองว่าจะไม่พึ่งพาคนอื่นแม้ในยามลำบากไม่คิดมากเธอรีบออกไปข้างนอกจากระยะไกลเธอเห็นรถกระบะกำลังวิ่งบนถนนที่เพิ่งซ่อมแซมเมื่อไม่ลังเลเธอวิ่งตามทันทีพยายามเรียกแต่รถก็ยังวิ่งไปเธอวิ่งด้วยความเร็วที่เพิ่มขึ้นหายใจแรงเท้าบ้านเปล่าเดินบนพื้นหินโดยไม่รู้สึกเจ็บแต่ไม่ว่าเธอจะพยายามเพียงใดเธอก็ไม่สามารถตามให้ทันได้ในที่สุดเมื่อรถหายไปในความไกลเธอต้องหยุดวิวนั้นเต็มไปด้วยความผิดหวังเธอจับซองจดหมายไว้แน่นแล้วเงียบๆหันกลับไปเมื่อเธอนั่งลงข้างเตาผิงในถ้ำเธอจ้องมองจำนวนเงินอีกครั้งเธออาจเก็บมันไว้ใช้มันซื้ออาหารหรือเสื้อผ้าแต่เธอไม่อาจทำได้เธอเก็บซองจดหมายไว้ในตะกร้าหายใจออกแล้วลุกขึ้นเธอไม่ยอมให้ความคิดเหล่านี้ทำให้เธอถอยห่างหลังจากนั้นเธอออกไปที่สวนช่วยคุณเกษตรกรเก็บผักและเก็บมันฝรั่งมือของเธอที่คล่องแคล่วหยิบใบไม้ทีละช่อดวงตาของเธอจดจ่ออยู่กับงานที่ทำไม่ว่าโชคชะตาจะโหดร้ายเพียงใดเธอยังคงเลือกที่จะทำงานหนักเพื่อหาทางอยู่รอดแทนที่จะยอมรับความสงสาร Tiểu Tiên bước ra khỏi căn nhà từng là tổ ấm của mình. Bước chân cô nặng nề như có ai đó trói chặt. Trời không mưa nhưng lòng cô bão tố. Những giọt nước mắt mặn chát lan dài trên má hòa vào nỗi đau đớn tận cùng của một người phụ nữ bị phản bội. Cô chẳng mang theo gì ngoài vài bộ quần áo cũ kỹ và trái tim vỡ nát. Bóng lưng cô nhỏ bé, đơn độc giữa con đường làng quen thuộc, nhưng giờ đây lại xa lạ vô cùng. Cô không biết mình sẽ đi đâu, sẽ làm gì. Tất cả những gì cô từng có, từng giữ gìn suốt năm qua giờ đây đã chẳng còn thuộc về cô nữa. Có lẽ điều đau đớn nhất không phải là bị đuổi ra khỏi nhà, mà là nhận ra rằng mình chưa bao giờ thực sự được xem là một phần của nơi đó. Cô đã từng cố gắng, từng nhẫn nhịn, nhưng rốt cuộc cô vẫn chỉ là người dưng trong chính gia đình mình. Và giờ cô rời đi với hai bàn tay trắng,